สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับช่องอินพินชยาอีกแล้วนะคะวันนี้พินก็พามาต่อที่ EP 3นะคะเราจะมา walking tour ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญวัดปากน้ำนะคะเป็นพระอารามหลวงค่ะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานับว่ามีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็มีความสวยงามทางด้านศิลปวัตถุด้วยค่ะปัจจุบันวัดตั้งอยู่ริมคลองบางกอกใหญ่ค่ะอันเป็นลำแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมก่อนที่จะมีการขุดคลองลัดหน้าวัดอรุณค่ะแล้วก็ทำให้กลายเป็นลำแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบันแลนด์มาร์คสำคัญของวัดปากน้ำนั่นก็คือพระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะคะพระพุทธรูปปางสมาธิสูง69เมตรเริ่มสร้างเมื่อปี2560สร้างเสร็จเมื่อปี2564ค่ะจากท่าน้ำเข้ามาจะเจอศาลาสดนะคะซึ่งเป็นศาลาหลังใหม่ค่ะสร้างครอบทับศาลาหลังเดิมที่มีความทรุดโทรมลงไปนะคะโดยหลวงพ่อวัดปากน้ำค่ะหรือพระมงคลเทพมุนีค่ะเราเข้ามาชมอุโบสถกันนะคะพระประธานในอุโบสถนะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะจุดเด่นในอุโบสถแห่งนี้ก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วยค่ะหอไตรหรือหอพระไตรปิฎกค่ะงดงามมากเลยบูรณประดิษฐ์สังขรณ์แล้วเสร็จเมื่อปี 2530 ค่ะด้านใต้หอไตรก็จะมีเต่าแล้วก็มีนกพินเดินมาจะถึงสวนกาญจนาพิเศษนะคะเป็นสวนสาธารณะของวัดปากน้ำค่ะตั้งอยู่ริมน้ำด้านตะวันออกจรดคลองด่านหรือปัจจุบันที่เรียกว่าคลองบางขุนเทียนนะคะหลังฝนตกบรรยากาศสดชื่นมากค่ะมีแมวน้อยน่ารัก
เป็นที่น่าเสียดายมากที่ทริปนี้พิมไม่ได้เข้าไปชมพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลนะคะซึ่งเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ค่ะสูง80 เมตรแบ่งออกเป็นชั้นๆถึง5 ชั้นตั้งอยู่ด้านหลังพระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะคะเนื่องจากมีฝนตกค่ะแล้วก็ด้วยเวลาที่จำกัดสำหรับการเดินทัวร์ทำให้วันนี้เราต้องลาวัดปากน้ำภาษีเจริญไปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะกรุณากดติดตามหรือกด Subscribe ไว้นะคะเพื่อรอชม EP ถัดไป EP หน้าพิมจะพาไปวัดประดู่ชิมพีค่ะเพื่อไปไหว้หลวงปู่โต๊ะกันบ๊ายบาย Thank you for watching See you next EP